นื้อส้มมันเป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นแต่ตอนหลังเนี่ยวิวัฒนาการการถนอมอาหารมันดีขึ้นก็เลยเป็นที่มาของแกงหลอกการเกิดขึ้นของแกงหลอกเนี่ยผมมองว่ามนุษย์รู้จักการปรับตัวในความรู้สึกขณะนั้นอาจจะอยากกินรสชาติแบบนั้นแต่ว่าวัตถุดิบมันมีไม่ตามแบบฉันก็เลือกที่จะหยิบเอาวัตถุดิบที่มันมีอยู่เนี่ยมาบริหารจัดการให้มันได้รสชาติตามที่ต้องการอันนี้แหละสุดยอดของอาหารไทยถ้าจะให้อธิบายเซฟเดอะลาดิสแบบง่ายที่สุดนะครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าคุณไปเมืองไหนแล้วคุณควรจะกินอาหารจานไหนเพราะว่าอาหารจานนั้นมันมีเฉพาะอยู่แค่ที่นั่นที่เดียวรายการนี้มันเหมือนกับว่าเราไปตามหาอาหารที่อยู่เฉพาะในพื้นที่นั้นครับอาหารที่เกิดจากพืชที่ขึ้นเฉพาะในพื้นที่เกิดจากวัฒนธรรมของคนหรือเกิดจากการที่คนในพื้นที่นั้นรู้จักวิธีการใช้พืชเพื่อไปทำอาหารต่อมันเลยเกิดคำถามขึ้นว่าทำไมอาหารจานนี้มันถึงเกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้นแล้วก็การกินอาหารจานนี้มันจะช่วยรักษาอะไรได้มากกว่าตัวอาหารนั้นไว้ได้บ้างครับอย่างแกงหลอกมันเป็นเมนูที่เราอยากจะบันทึกเรื่องของภูมิปัญญาที่คนเพชรบุรีโดยเฉพาะอำเภอบ้านลาดเขามีการส่งต่อเรื่องภูมิปัญญาในการถนอมอาหารในขณะเดียวกันตัวแกงหลอกมันก็เป็นการคลี่คลายเรื่องของวัฒนธรรมของคนที่อยู่ในปัจจุบันแล้วมันก็เลยกลายเป็นแกงที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเวลาที่ผ่านไปแต่ยังมีรากเดิมของตัวอาหารและภูมิปัญญาเดิมทิ้งไว้อยู่เราก็เลยเลือกมาเป็น1แกงที่เรารู้สึกว่าสามารถเล่าพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีได้อาชีพปัจจุบันนี้ก็สานต่อจากแม่เป็นอาชีพขายข้าวแกงเริ่มมาตั้งแต่ปี 2508 อดีตใช้ชื่อแม่ร้านปิ่นโภชนาแล้วก็เพิ่งมาเริ่มเป็นป้าป้อมเตาถ่านเมื่อปี 63 เมื่อก่อนก็มีหัวตาลนะแล้วก็แกงใบมะขามแกงขี้เหล็กกับปลาย่างด้วยยุคณปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่จะทานของพวกนี้ไม่เป็นก็เลยเอาเป็นพื้นปัจจุบันนี้แกงหลอกก็ยังขายอยู่แล้วก็ลูกค้าก็ตามกันมาต่อเนื่องก่อนที่จะมาเป็นแกงหลอกมันเป็นแกงเนื้อส้มเราเริ่มต้นจากวัตถุดิบตั้งต้นก่อนนะคนเพชรบุรีสมัยก่อนเนี่ยหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีความนิยมในการกินเนื้อโดยเฉพาะเนื้อวัวอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเมืองที่มันเป็นที่ดอนแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนแรงจึงมีการเลี้ยงวัวได้ดีกว่าเลี้ยงควายพอมีวัวมากเนี่ยก็กินเนื้อกันมากแต่ไม่ใช่ว่าจะกินกันได้ทุกวันส่วนหน่อไม้เนี่ยมันเป็นของที่มีติดอยู่ประจำบ้านอยู่แล้วถึงหน้าหน่อไม้หักหน่อไม้มาได้เนี่ยกินในมื้อนั้นไม่หมดก็เอามาทำเป็นหน่อไม้ดองกินได้ตลอดปีส่วนพอได้เนื้อมาเนี่ยแทนที่จะต้องเอาไปเข้าสู่กระบวนการหมักใหม่เนี่ยมันมีของที่มันมีน้ำหมักจากหน่อไม้ดองอยู่แล้วก็เอาหมักกับหน่อไม้ที่อยู่ในบ้านเลยก็อยู่ไปได้อีก10 วัน 15 วันพอมันหมักแล้วเนี่ยมันได้เนื้อส้มเนี่ยพอเอามาแกงแล้วเนี่ยมันมีรสและมีกลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์ถ้าหากว่าเป็นเนื้อส้มที่เขาหมักมาดีๆเนี่ยเวลาแกงเนี่ยเนื้อแดงสวยเลยทีเดียวแล้วก็กลิ่นหอมด้วยผมคิดว่าตัวหน่อไม้เนี่ยเป็นตัวช่วยชูรสชูกลิ่นนะเพราะฉะนั้นมันอยู่กับเนื้อส้มเนี่ยก็ยิ่งหอมกันไปใหญ่เลยการทำเนื้อส้มมันเป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเดี๋ยวป้าจะพาไปดูไหนะคะเป็นไหรุ่นยายเอาไว้หมักทำเนื้อส้มเมื่อสมัยก่อนเดี๋ยวตามป้าไปป้าจะไปยกให้โอ้ยนับไม่ได้แล้วมันรุ่นต่อรุ่นแล้วคือเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอาจจะมีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามยุคตามสมัยบางคนเขาก็จะว่าโอ้ยมันเปรี้ยวเขาไม่เข้าใจไงเขาก็จะคิดว่าเนื้อเนี่ยบูดหรือเปล่าเพราะมันจะเปรี้ยวเข้าไปในเนื้อเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยหน่อไม้มันมีหลายรูปแบบอันนี้ป้าเอาแบบอย่างยอดมามันจะไม่แข็งแล้วก็เราเอามาล้างปกติมันก็จะเป็นเส้นยาวๆป้าก็เอามาล้างแล้วก็มาตัดให้มันพอดีคำแต่ตอนหลังเนี่ยวิวัฒนาการการถนอมอาหารมันดีขึ้นเราก็ไม่ต้องมีการเอาเนื้อกับหน่อไม้ไปหมักแล้วก็เลยเป็นที่มาของแกงหลอก
ถิ่นที่พบแกงหลอกดั้งเดิมเนี่ยมันพบในแถบฝั่งตะวันตกของเมืองเพชรบุรีอาจจะเป็นบ้านลาดหรือท่ายางบางตำบลผมเคยถามคนทางฝั่งตะวันออกเช่นช่องสแกนก็บอกว่าไม่เคยกินแกงหลอกแล้วก็ทำไม่เป็นผมถามคนทางสัมมาลาเขาก็บอกว่าไม่เคยกินแต่มีแกงอื่นๆที่เป็นต้มกะทิกับหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แสดงว่าพิกัดของแกงชนิดนี้มันน่าจะอยู่ทางซีกตะวันตกของเมืองเพชรผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องลองไปสำรวจตามตลาดนัดเก่าๆว่าพิกัดไหนบ้างที่มีเนื้อส้มขายแล้วมันจะพอปักหมุดได้ว่าถ้าถิ่นไหนที่มันมีเนื้อส้มอยู่ในเมนูอาหารประจำท้องถิ่นเนี่ยแกงหลอกมันต้องเกิดจากในพื้นที่นั่นแหละแม่เป็นคนสอนเราก็รักจำแล้วก็ได้ลงมือมาทำเองมันก็จะเป็นแกงเขียวหวานมันก็จะมีความเผ็ดแล้วมันก็จะออกแสบร้อนหน่อยหนึ่งก็คือหน่อไม้ดองแล้วถ้าจะให้สีสันมันสวยก็โดยการใช้น้ำพริกแกงเผ็ดสักปลายช้อนคนเข้าไปในกะทิด้วยกันอันนี้ต้องเป็นกะทิสดนะความหวานที่ออกมาเนี่ยเราไม่ได้ปรุงแต่งโดยน้ำตาลนะมันออกมาจากกะทิสดวัตถุดิบเนื้อหรือหมูก็ได้แล้วก็มันจะมีใบโหระพามีพริกชี้ฟ้าหรือบางที่เขาจะเรียกพริกใหญ่ถ้าคนรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะฟินตรงที่ว่ามันจะมีใบมะกรูดผิวมะกรูดมันจะหอมนะมันจะช่วยในด้านสุขภาพด้วยแล้วก็ค่อยๆใส่วัตถุดิบไปทีละอย่างแล้วก็ตั้งเคี่ยวเอาไว้เพื่อเน้นให้ฟักทองมันสุกต้องเป็นฟักทองที่มันนะมันจะได้รสชาติเลยอันนี้แหละสุดยอดของอาหารไทยครบเครื่องสมุนไพรทุกอย่างผมคิดว่าวัตถุดิบเนี่ยมันใกล้เคียงกันเกือบ 100% ต่างกันก็แต่เพียงเอาเนื้อไปทำส้มกับเอาเนื้อหรือหมูเป็นเนื้อสดแค่นั้นเองส่วนวิธีการในการที่เขาปรุงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่ประการสำคัญเนี่ยสิ่งที่แกงหลอกยังไม่สามารถทำได้เหมือนอย่างแกงเนื้อส้มเนี่ยสิ่งที่มันขาดไปคือสีแบบเนื้อส้มนะฮะกลิ่นบางอย่างที่มันไปไม่ถึงแล้วก็รสบางอย่างที่มันไม่ใช่รสเปรี้ยวจากการหมักอันนี้อาจเป็นปัจจัยที่เรามาเรียกมันว่าแกงหลอกถ้าคนเคยกินเนื้อส้มคุ้นเคยกับเนื้อส้มมาก็ต้องรู้สึกว่าแกงเนื้อส้มอร่อยกว่าแกงหลอกแต่ถ้าคนไม่เคยกินแกงเนื้อส้มกินแกงหลอกก็บอกว่าอร่อยแล้วเบื้องหลังของการเกิดขึ้นของแกงหลอกเนี่ยผมมองว่ามนุษย์รู้จักการปรับตัวเอาวัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยมาทำในความรู้สึกขณะนั้นอาจจะอยากกินรสชาติแบบนั้นแต่ว่าวัตถุดิบมันมีไม่ตามแบบฉันก็เลือกที่จะหยิบเอาวัตถุดิบที่มันมีอยู่เนี่ยมาบริหารจัดการให้มันได้รสชาติตามที่ต้องการอันนี้เป็นภูมิปัญญาทั้ง2แกงนะฮะแกงเนื้อส้มเนี่ยคือภูมิปัญญาการถนอมอาหารการหยิบเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวเรือนเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในขณะที่แกงหลอกเป็นภาพของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยทำให้ได้ตามใจตามรสที่ตัวเองต้องการได้มากที่สุดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับอาหารตลอดมาในการกินอาหารของมนุษย์ครับก็ภูมิใจก็ยังอนุรักษ์อาหารไทยๆอาหารโบราณของจังหวัดเพชรบุรีเอาไว้ถ้านับว่ามันเกิดมาตั้งแต่กี่ปีเราไม่สามารถบอกได้แต่ถ้ามันเกิดกับร้านป้าป้อมก็61ปีหลายๆอย่างการตอบรับจากลูกค้าพอลูกค้าเดินเข้ามาวันนี้มีแกงหลอกไหมวันนี้มีแกงหลอกอะไรเนื้อหรือหมูจะทำวันไหนเราก็มีความรู้สึกว่าเสียงตอบรับที่ดีป้าป้อมก็จะทำจนกว่าป้าป้อมยืนไม่ไหวแล้วก็อยากให้ทุกคนได้จดจำว่าอันเนี้ยมันก็เทียบเท่ากับแกงประจำของเพชรบุรีเหมือนกันอาหารที่มันเป็นอาหารพื้นถิ่นเนี่ยมันแสดงถึงภูมิปัญญาในการบริหารจัดการอาหารของคนในถิ่นนั้นการที่เราสามารถที่จะรักษาภูมิปัญญาอาหารไว้ได้เนี่ยมันก็จะมองไปถึงเบื้องหลังก็คือวิถีชีวิตสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมทรัพยากรของเขาว่าเขามีอะไรเขาทำอะไรเขากินอย่างไรและตัวตนของเขาเนี่ยมันผ่านออกมาทางอาหารอย่างไรมันเป็นเรื่องที่มันตอบโจทย์ภูมิสังคมของพื้นที่นั้นได้เป็นอย่างดีถ้ามันรักษาไว้ได้นะ สิ่งที่ได้จากแกงหลอกและแกงเนื้อส้มเนี่ยคือการเห็นวิวัฒนาการของอาหารที่เกิดจากวัฒนธรรมในชุมชนเนาะมีเรื่องของการคงอยู่ในภูมิปัญญาหรือการค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยโดยที่เราไม่ได้ทิ้งรากของมันไปมันไม่ได้เปลี่ยนจนแบบกลายเป็นกินอย่างอื่นเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ได้จากตัวแกงหลอกเนี่ยมันคือการที่เรารู้ว่าอาหารที่เรากำลังกินอยู่เนี่ย
มาจากไหนเปลี่ยนแปลงไปด้วยกระบวนการเวลาและวัฒนธรรมเนี่ยยังไงบ้างในอนาคตเนี่ยมันก็จะพอเห็นทางว่าถ้าจะให้มันสะดวกสบายขึ้นมันจะเปลี่ยนไปยังไงได้อีกเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าจะไปต่อไปได้ยังไง